โอเควันนี้จะมาโซโล่จัดลำดับนะครับเซตสกิลตัวละครนะครับผมใช้เป็นสกิลหน่วยไรเฟิลนะครับเพราะตำแหน่งหน่วยไรเฟิลเนี่ยถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของทีมเลยนะครับผมซึ่งผมจะนำมาประยุกต์เล่นในจัดลำดับในโหมดโซโล่นะครับซึ่งเซตสกิลตัวละครที่ผมจะหยิบมานะครับก็จะมีตัวของอันล็อกพลังนะครับผมจะช่วยฟื้นฟู HP และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับให้เราและเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ด้วยนะครับผมลูน่าเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เวลาเรายิงศัตรูโดนนั่นเองนะครับผมจะช่วยเราวิ่งหนีไปตั้งหลักได้ง่ายนะครับผมที่เด็ดอีกตัวเลยนะครับลินนะครับผมช่วยพังไอวอลได้อย่างง่ายดายนะครับผมไลลาก็เหมาะมากครับสำหรับไรเฟิลนะครับผมเราจะเล่นในคลิปนี้นะครับเพราะถ้าเรายิงโดนศัตรูนะครับก็จะช่วยวิ่งช้าลงนะครับผมช่วยให้เรากำจัดได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับสกิลของไลลาและเดี๋ยวผมจะมาชำแหละคำว่าไรเฟิลให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งด้วยนะครับผมครับความหมายและหน้าที่และบทบาทของตำแหน่งไรเฟิลในเกมฟรีไฟนะครับผมถ้าเราเล่นแบบทีมนะครับผมหนึ่งเลยคือคุมระยะกลางถึงไกลนะครับผมสำหรับหน่วยไรเฟิลนะครับผมโดดลงมาหลังคาแบบนี้ก็ยิงซัดไปตีครับเสียจังหวะเลยครับไม่ควรโดดลงมาอย่างนี้นะครับเพราะเป็นผมจะโดดไปอีกฝั่งนะครับผมอันนี้ไม่แนะนำเลยครับเวลาเก็บของนี่ก็ไม่แนะนำให้ยืนนิ่งหรือว่านั่งอยู่เฉยๆนะครับขยับเขยื้อนบ้างนะครับเวลาเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีคนซุ่มและเขาอาจให้ช็อตเราได้นะครับสังเกตตรงแผนที่ดีๆนะครับในช่วงต้นเกมนี่ผมจะเล่นโซนบริเวณขอบวงนะครับผมเพื่อที่จะไม่ตายไปนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้สกอร์เราไม่ลดนะครับเมื่อกี้นอกเรื่องไปเยอะแล้วเรามาเข้าเรื่องบทบาทของหน่วยไรเฟิลกันต่อครับบทบาทที่2นะครับเป็นตัวเปิดไฟเพราะหน่วยไรเฟิลนะครับเวลาเราอยู่เป็นทีมนะครับมักจะมองเห็นศัตรูระยะไกลและเปิดกระสุนนัดแรกเพื่อสร้างความได้เปรียบให้ทีมก่อนนะครับเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้ทีมบุกนะครับผมและยังสนับสนุนเพื่อนได้อีกด้วยนะครับผมอย่างเช่นเมื่อเราร่วมทีมเป็นตัวชาร์จออกวิ่งออกไปที่โล่งนะครับเราต้องยืนอยู่หลังในจุดที่สูงกว่านะครับคอยสอดส่องกดหัวศัตรูไม่ให้โผล่มาสวนเพื่อนเรานะครับก็จะประมาณนี้ครับหน้าที่ของหน่วยไรเฟิลและสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ไว้นะครับสำหรับคนที่เล่นโซโล่นะครับผมในโหมดโซโล่เนี่ยจะมีจุดตายที่ต้องระวังนะครับผมหนึ่งเลยก็คืออย่าลูดของเพลินนะครับอย่าฟาร์มของเพลินนะครับจนลืมไปว่าอันนี้สำคัญจุดตายก็คือการยืนนิ่งๆนะครับเพื่อเลือกของจากศพหรือการวิ่งเข้าหาแอร์ดรอปโดยที่ไม่สังเกตโดยรอบนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับวิธีการแก้ฟาร์มของนะครับจนเพลินทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้นะครับห้ามวิ่งไปฟาร์มศพทันทีนะครับเสียงปืนของเรานี่จะดึงดูดมือที่3นะครับให้วิ่งมาดูเสมอนะครับให้เคลียร์พื้นที่รอบๆก่อนนะครับผมและเวลาเก็บของเนี่ยอย่านั่งยืนเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าศัตรูซุ่มอยู่เราจะโดนเฮดช็อตได้ง่ายนะครับผมเฮดช็อตนี่ผมก็ได้วิ่งอ้อมมาเข้าก็เจอคนนะครับผมการที่วิ่งตามไปแบบนี้นะครับไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับผมเพราะอาจจะโดนดักก็ได้นะครับผมอย่างโคบานนี้อันนี้มี2ตัวเลยนะเนี่ยก็ไม่ควรนะครับผมจะเจอดักแบบนี้นะครับถ้าอยู่ในมุมอับหรือบ้านทางตันนะครับผมจุดตายเลยก็คือถ้าเขาไปแอบในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆหรือชั้นบนสุดของบ้านนะครับที่ไม่มีทางกระโดดหนีนะครับเมื่อศัตรูรู้ตำแหน่งนะครับพวกเขาจะปาระเบิดยัดเข้ามานะครับหรือพี่กว่านั้นเข้ามาทั้งทีมนะครับซึ่งจะทำให้คุณตายทันทีโดยไม่มีโอกาสได้ยิงสู้นะครับผมวิธีแก้ก็คือเลือกแอบในบ้านที่มีหน้าต่างหลายๆทิศทางนะครับหรือว่าที่มีระเบียงให้สามารถกระโดดหนีลงมาชั้นล่างเพื่อที่จะตั้งหลักและสวนกลับได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็มีเคล็ดลับเยอะกว่านี้แหละแต่เดี๋ยวค่อยๆเล่าแล้วกันนะครับตอนนี้ผมขอตั้งใจเล่นไปก่อนนะครับหวังว่าตรงแอร์ดรอปตรงนี้นะครับจะมีปืน SVD ไม่ก็กอซ่านะครับก็ตั้งใจเล่น2ปืนนี้นะในเกมนี้นะหรือผมต้องท่องคาถานะมีละครั้งนะมีละครั้งก่อนนะครับก็น่าจะเป็นคน เกือบไปฟ้อลากม่วงๆซะแล้วนะครับเมื่อกี้ตั้งไอวอลทันนะครับมีสติสตังสัมมาปัญญะโอเคนะครับเราก็ตั้งไอวอลแล้วก็กินยาไปก่อนไล่ตามบีดฉันเร่งสปีดมาให้ทันอ้าวได้ SVD ป่ะโอเคปืนนี้ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะการที่จะถือ SVD แค่กระบอกเดียวนะครับไม่สมควรนะครับเนื่องจากคุณเล่นคนเดียวเป็นปืนกระบอกระยะใกล้นี่เสียเปรียบมากๆเลยครับเปรียบจาก SVD นะครับที่เน้นดักยิงระยะไกลนะครับจะเป็นกอซ่านะครับทำไมผมถึงเรียกกอซ่านะครับควบคู่กันไปนะครับเพราะว่ากอซ่านี่ระยะประชิดระยะกลางนี่อัตราการยิงเร็วเทียบเท่ากับ SMG เลยนะครับผมทำให้ปืนนี้โกงมากครับในโหมดโซโล่เพราะว่าค่าไทม์ทูคิกนะครับเลยสามารถที่จะส่งศัตรูไปคุยกับรากมะม่วงได้ในเสี้ยววินาทีนะครับผมไม่พูดเยอะแล้วนะครับผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับพอดีเก็บลูกกระเดือกไล่ตามบีดฉันเร่งสปีดมาให้ทัน Double kill.
ล่ตามบีบฉันเร่งสปีดมาให้ทัน เพิ่มเติมนะครับการขับรถเข้าวงแบบนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมจุดตายเลยก็คือช่วงท้ายเกมนะครับการขับรถเสียงดังเข้าไปในกลางวงนะครับจะทำให้คุณตกเป็นเป้าสายตาของทุกคนที่แอบอยู่ตามถนนต้นไม้โขดหินนะครับคุณจะโดนรุมทันทีนะครับวิธีแก้ก็คือใช้รถเฉพาะช่วงต้นเกมนะครับเพื่อย้ายตำแหน่งไปไกลนะครับเมื่อเข้าวงท้ายๆนะครับให้จอดทิ้งไว้ห่างๆแล้วก็ใช้วิธีวิ่งตามขอบวงแทนนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับการยิงเปิดตำแหน่งตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นนะครับจุดตายเลยก็คือเมื่อเราเห็นศัตรูวิ่งอยู่ไกลๆนะครับแล้วก็รีบกดยิงทันทีทั้งที่ไม่มีความมั่นใจว่าจะฆ่าได้ภายใน 1-2 วิไหมผลที่ตามมานะครับศัตรูจะหลบเข้าที่กำบังได้ส่วนคุณจะกลายเป็นเป้าสายตาของคนทั้งแผนที่นะครับหายการช่างเลยนะครับงานนี้ Quadra kill. Dominating. Unstoppable. ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดอีโบจิให้ด้วยนะครับและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ด้วยนะครับว่าได้อะไรไปบ้างนะครับจากการดูคลิปนี้นะครับ เร่งสปีดมาให้ทัน